มากันเยอะเลยนี่ใจอ่อนนี่ก็กำลังจะไปใกล้พักหนึ่งเดี๋ยวเจ็บอะไรที่ได้ไหมเนาะอีกสามเกือบหรือบัตรรู้กันได้บัตรเท่าไหร่วะบัตรมันง่ายกว่าทำเกลือหน่อยแล้วบ้านอ๋อบ้านเย้จะมาดูว่า
Poi si può raggiungere. Koffan har råd ut då.